เลและเก็บขวดพลาสติกเมื่อขยะตรงที่ทะเลจะทำลายระบบนิเวศดังนั้นเราไปเก็บขยะกันเถอะเธอรู้ไหมเปลือกหอยเป็นที่อยู่อาศัยของปูเสฉวนถ้าหากปูเสฉวนไม่ได้อยู่ในเปลือกหอยภายใน24ชั่วโมงมันจะตายดังนั้นพวกเรามาช่วยกันรณรงค์ไม่ให้ผู้คนเก็บเปลือกหอยกันดีกว่าพวกเธอรู้หรือไม่ป่าชายเลนมีความสำคัญอย่างไรข้อ 1 ป่าชายเลนเพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศข้อ2ป่าชายเลนเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนหลายชนิดก่อนออกสู่ทะเลข้อ 3 เป็นตัวป้องกันการกัดเซาะและช่วยรักษาระบบนิเวศของป่าชายเลน